ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเมื่อตอน 8 โมงเช้านะครับสถานการณ์ของพายุโพดุลก่อนหน้านี้เป็นโซนร้อนก็อ่อนกำลังลงนะฮะล่าสุดอ่อนกำลังจนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วปกคลุมอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยครับและกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆก็ยังคงทำให้มีฝนตกต่อเนื่องนะครับวันนี้นะครับเตือนภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ผมยกตัวอย่างภาคเหนือเตือนทั้งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ส่วนอีสานเตือนจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์นะครับยังคงได้รับอิทธิพลอยู่ต่อเนื่องก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นอกจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงโพดุลแล้วยังมีอีกหนึ่งอิทธิพลก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทั้งประเทศนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับปพ.ออกมาสรุปสถานการณ์ล่าสุดจากอิทธิพลพายุโซนร้อนโพดุลแล้วนะคะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์มีในพื้นที่13จังหวัดรวม17อำเภอ33ตำบล72หมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบไป194ครัวเรือนค่ะและยังมีสถานการณ์อยู่5จังหวัดนะคะคือที่อุบลราชธานี101มหาสารคามเพชรบูรณ์และระนองที่101เนี่ยล่าสุดระดับน้ำลดลงแล้วเช่นเดียวกับที่มหาสารคามนะคะที่ท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองตรงเรือนจำตอนนี้น้ำลดลงแล้วครับก่อนหน้านี้แล้งก็แล้งจัดมากๆส่งผลต่อเกษตรกรพอโพดุลเข้ามาวืบเดียวน้ำท่วมอีสานน้ำท่วมเหนือเป็นอย่างไรกันบ้างรายงานผ่านหน้าจอขอบคุณแฟนข่าวนะครับส่งข้อความเข้ามากันเยอะทั้งส่วนหนึ่งรายงานสถานการณ์ทั้งส่วนหนึ่งให้กำลังใจพี่น้องในพื้นที่ด้วย